สวัสดีค่ะวันนี้ป้าอ้อยพามาอัปเดตสวนผักอีกแล้วค่ะนั่นค่ะต้นขึ้นช่ายแล้วนี่ก็ผักสลัดค่ะมีต้นน่าจะเป็นผักชีกำลังขึ้นด้วยนะคะผักสลัดกว่าจะปลูกกว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเขาจะเลือกขึ้นตามช่วงเวลาของเขาตอนนี้พอปลูกเสร็จก็มีขึ้นมากันให้ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญส่วนนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ป้าออยปลูกไว้ในกระมังกำลังแพงต้นขึ้นมากันอย่างงอกงามกำลังกินเลยล่ะรออีกหน่อยนะสักวันสองวันฉันจะตัดเธอเอาไปปรุงอาหารกินต้นเล็กๆที่เพิ่งขึ้นน่าจะเป็นต้นผักชีค่ะรอชมกันอีกสักพักหนึ่งก่อนถึงจะรู้ว่าต้นอะไรข้าวโพดกำลังออกดอกออกฝักกันอย่างงดงามรอไม่นานเราจะได้กินข้าวโพดมีทั้งข้าวโพดพันธุ์พื้นเมืองและข้าวโพดไทยดอกทานตะวันชูช่อรอตะวันกันอย่างงดงามทยอยออกดอกกันอย่างมากมายส่วนนี้น่าจะเป็นต้นมูนชายนิ่งที่ได้มาจากบ้านลูกค้ากำลังออกดอกกันอย่างสวยงามเช่นกันปลูกทิ้งไว้ในแปลงผักเจี๊ยบเขียวก็ขึ้นมาเพียงต้นเดียวเพาะไว้หลายที่แต่ต้นอื่นยังเล็กอยู่หรืออาจจะไม่โตก็ไม่แน่ใจอันนี้บวบหอมค่ะออกลูกแล้วแต่ภาพนี้ไม่เห็นลูกเลยไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมเจ้าสควอชค่ะสควอชจะเป็นพืชที่ปลูกแล้วงามมากออกลูกกันอย่างมากมายแถมใบแต่ละใบใหญ่มากมายทีเดียวใบใหญ่กว่าหน้าเราซิอีกเอาไปทำอะไรกินไม่ได้ด้วยใบก็ต้องตัดทิ้งไปเพราะเขามาบดบังลูกของมันอยู่นั่นเองถัดมาก็คือแตงโมปีนี้เราปลูกได้ดีออกลูกและติดลูกอยู่อย่างงดงามหลายลูกทีเดียวเราคงจะได้กินแตงโมกันส่วนนี้คือถั่วพื้นเมืองค่ะส่วนต่อมาคือมะเขือเปราะมีอยู่ต้นเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กินไหมแต่อยากกินมากเลยค่ะอยากกินมะเขือเปราะจิ้มน้ำพริกกะปิปีนี้
ปลูกสควอชไว้แค่2,000นี่คือสตาร์สควอชส่วนไอ้เจ้าที่มีสีเหลืองกับสีเขียวไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไรแต่มันสวยปลูกไว้ไม่ได้กินหรอกค่ะเอาไว้ชื่นชมความงดงามของมันปลูกทีไรก็ขึ้นกันอย่างเต็มแปลงทีเดียวทองไทยออกยอดกันอย่างมากมายและงามมากแทงยอดไปตามต้นนู้นต้นนี้ได้เก็บยอดมาผัดกินบ้างเอามาแกงส้มบ้างก็ได้ช่วยให้หายคิดถึงไทยไปได้บ้างมะเขือเทศยักษ์ใกล้จะวายแล้วค่ะอันนี้ดอกผักบุ้งคือต้นหญ้าที่ขึ้นมารบกวนในสวนผักส่วนนี้ Rose of Sharon เหมือนดอกชบาบ้านเรามีหลายสีเวลาถึงฤดูกาลของเขาจะพากันออกดอกเต็มต้นไปหมดตุ่มๆนั้นคือดอกทั้งนั้นเลยซึ่งลูกสาวคุณลุงซื้อให้เมื่อวันแม่เดือนพฤษภาคมอย่างงดงามดีลูกส่วนผู้คนและสัตว์เลี้ยงที่บ้านในฟาร์มมีความสุขดีค่ะแฮมมี่พักผ่อนตามอัธยาศัยส่วนสปานั่งเล่นอยู่หลังบ้านเล่นตุ๊กตาแขวนไปแขวนไปแขวนมาเมื่อเล่นเสร็จสักพักก็จะร้องหาหมามิเมียวเมียวเมียวขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในชนบทอเมริกาและหวังว่าจะได้พบเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณอย่างจริงใจก่อนไปชมน้องแมวเล่นอยู่หลังบ้านขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ